หลายคนก็เคยมีความคิดอยากจะตัดหน้าม้าให้มันแบ๊วๆเป็นสาวเกาหลีใช่ไหมคะแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวตัดออกมาแล้วเด๋อหรือว่าไม่เข้ากับหน้าตัวเองปุ๊บปั๊บมีทริคง่ายๆในการติดคลิปผมหน้าม้าให้เนียนสวยเหมือนกับตัดผมหน้าม้ามาจริงๆเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะติดผมหน้าม้าให้สวยเนียนแบบนี้ได้ยังไงไปดูกันเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การติดคลิปผมของเราเนียนสวยนะคะก็คือการเลือกสีซึ่งคลิปผมนี้นะคะปุ๊บปั๊บซื้อมาจาก Lazada เนาะมี2สีแต่ว่าตอนนี้ปุ๊บปั๊บคิดว่าสีที่เหมาะกับปุ๊บปั๊บก็คือสีน้ำตาลทองอันนี้นะคะหรือว่าสี J4 ปุ๊บปั๊บซื้อมาในราคาแค่49 บาทแล้วก็มีค่าส่งอีก45 บาทเพราะฉะนั้นซื้อ2อันคู่กันนะมันคุ้มกว่านะคะแล้วก็ปุ๊บปั๊บเป็นคนที่เปลี่ยนสีผมบ่อยก็เลยซื้อมาทั้ง2สีเนาะเพราะว่าบางช่วงเราก็ผมสีเข้มบางช่วงเราก็ผมสีอ่อนแล้วก็ตอนนี้ปุ๊บปั๊บเพิ่งจะเปลี่ยนสีผมไปซึ่งปุ๊บปั๊บใช้อันนี้ Lise Creamy Bubble Color Milky Beige สีน้ำตาลอ่อนประกายทองนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะทำการแสกผมให้อยู่ตรงกลางก่อนนะคะเพราะว่าเวลาติดแล้วเนี่ยมันจะดูเนียนสวยกว่าค่ะพอเราแสกกลางได้แล้วนะคะทีนี้เรามาดูที่ตัวคลิปผมหน้าม้าของเรากันนะคะที่หน้าม้าเราเนี่ยมันจะมีคลิปป๊อกแป๊กอย่างนี้นะคะเวลาเราใช้นะคะเราก็เอามาติดที่ตรงส่วนหน้าของผมนะคะลอง adjust ดูนะคะอย่างอันนี้มันอาจจะแบบทิ่มตาไปหน่อยเนาะเดี๋ยวเราลองแก้ไขเอาขึ้นนะคะนิดนึงโอเคประมาณนี้แล้วก็จัดแต่งให้มันแบบสวยงามเนาะถ้าดูตอนนี้ปุ๊บปั๊บว่ามันก็เนียนอยู่นะนี่นะคะแต่ปุ๊บปั๊บก็มีทริคที่ทำให้มันดูเนียนไปกว่านั้นนะคะอันนี้จะเป็นที่คาดผมถักเปียนะคะที่ปุ๊บปั๊บชอบใช้นะซึ่งปกติสีผมปุ๊บปั๊บมันจะเข้มกว่านี้พอตอนนี้เปลี่ยนสีผมเป็นอ่อนมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้ากันซะทีเดียวเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อใหม่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเรามีสีเข้มมาเราลองใช้ไปก่อนเดี๋ยวทำให้ดูนะคะโอเคตรงนี้เราก็ให้มันอยู่ตรงกลางรอยต่อพอดีนะคะเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะหรือถ้าใครไม่มีที่คาดผมที่เป็นถักเปียนะคะเราก็ใช้อันนี้ได้นะคะที่คาดผมแบบทั่วไปนะคะเป็นผ้าธรรมดาเนี่ยเนาะเราก็ใส่เข้าไปอันนี้เราก็จะได้ลุคแบบโบฮีเมียนนะคะหรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นนะคะก็หมวกเลยค่ะหมวกแก๊ปแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะหรือเราจะทำให้มันเป็นบันแบบเกาหลีอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ดูหวานๆดีก็จบไปแล้วนะคะกับการติดคลิปผมหน้าม้าแบบนี้นะคะให้เนียนสวยเป็นสาวเกาหลีนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ